ย้อนกลับไปเมื่อ 6,000 ปีก่อนที่จะมีพีระมิดในอียิปต์ก่อนที่กรุงโรมจะถูกสร้างหรือก่อนที่มนุษย์ในซีกโลกอื่นจะรู้จักคำว่าอาณาจักรณดินแดนรกร้างที่ถูกขนาบข้างด้วยแม่น้ำสองสายคือไทกริสและยูเฟรติสที่นี่ไม่ใช่สวรรค์มันคือทุ่งโล่งที่ไร้ความปราณีอากาศร้อนจัดจนแทบเผาผิวหนังฝุ่นทรายตลบอบอวนและน้ำท่วมที่คาดเดาไม่ได้แต่ณที่แห่งนี้เองคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่คุณรู้จักในโลกปัจจุบันนี่คือเรื่องราวของเมโสโปเตเมียดินแดนที่มนุษย์ตัดสินใจหยุดเร่ร่อนแล้วหันมาต่อสู้กับธรรมชาติด้วยสมองและสองมือจนเกิดเป็นอารยธรรมแรกของโลกเรื่องราวของเราไม่ได้เริ่มจากกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แต่เริ่มจากชาวนาและดินโคลนประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสตกาลมีกลุ่มชนลึกลับกลุ่มหนึ่งเดินทางลงมาจากเทือกเขาทางทิศตะวันออกเข้ามาตั้งถิ่นฐานบริเวณตอนใต้ของแม่น้ำพวกเขาเรียกตัวเองว่าซางกิกาหรือแปลว่าพวกหัวดำแต่โลกจะรู้จักพวกเขาในนามชาวซูเมเรียนชาวซูเมเรียนไม่ได้มีทรัพยากรวิเศษที่นั่นไม่มีไม้เนื้อแห้งให้สร้างบ้านไม่มีหินก้อนใหญ่ให้สร้างกำแพงสิ่งเดียวที่พวกเขามีคือดินโคลนจากแม่น้ำและด้วยดินโคลนก้อนนั้นพวกเขาเปลี่ยนโลกลองจินตนาการดูนะครับเมื่อประชากรเพิ่มขึ้นอาหารจากธรรมชาติเริ่มไม่พอพวกเขาต้องทำเกษตรแต่แม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสนั้นดุร้ายบทจะแห้งก็แห้งผากบทจะท่วมก็กวาดล้างทุกอย่างชาวซูเมเรียนจึงต้องรวมตัวกันไม่ใช่แค่ระดับหมู่บ้านแต่เป็นระดับเมืองเพื่อขุดลอกคูคลองสร้างเขื่อนกั้นน้ำและระบบชลประทานที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยทำมาการร่วมมือกันครั้งนั้นให้กำเนิดสิ่งใหม่ที่โลกไม่เคยเห็นนั่นคือนครรัฐหรือ City State เมืองแรกที่ผงาดขึ้นมาคืออูรุกมหานครแรกของโลกที่มีประชากรหลักหมื่นคนลองนึกภาพเมืองที่มีกำแพงสูงลิบที่สร้างจากอิฐตากแดดเรียงรายกันเป็นกิโลเมตรใจกลางเมืองไม่ใช่ปราสาทราชวังแต่เป็นวิหารขนาดมหึมาที่เรียกว่าซิกกุรัตหอคอยขั้นบันไดที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พักของเทพเจ้าเมื่อท่านเสด็จลงมาจากสวรรค์ชาวซูเมเรียนเชื่อว่าเมืองของพวกเขาคือทรัพย์สินส่วนตัวของเทพเจ้ามนุษย์เป็นเพียงผู้เช่าอาศัยและคนรับใช้และคนที่สื่อสารกับเทพเจ้าได้คือ NC หรือกษัตริย์นักบวชผู้กุมอำนาจเบ็ดเสร็จแต่ปัญหาของเมืองใหญ่คือความวุ่นวายเมื่อคนอยู่รวมกันเป็นหมื่นคนการค้าขายแลกเปลี่ยนวัวแพะข้าวสาลีเกิดขึ้นตลอดเวลาความจำของมนุษย์เริ่มไม่เพียงพอใครติดหนี้ใครส่งสวยให้วิหารเท่าไหร่ตรงนี้เองครับที่ชาวซูเมเรียนมอบมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับเราไม่ใช่ล้อรถไม่ใช่ขันไถแต่มันคือการเขียนจุดเริ่มต้นไม่ได้สวยหรูเหมือนบทกวีแต่มันเริ่มจากบัญชีพ่อค้าชาวซูเมเรียนเริ่มใช้ไม้กดลงบนดินเหนียวเปียกๆเพื่อทำสัญลักษณ์รูปลักษณ์ต่างๆนานาวันนานเข้าภาพเหล่านั้นถูกลดทอนจนกลายเป็นรอยขีดเขียนรูปลิ่มที่เราเรียกว่าอักษรคูนิฟอร์มและเมื่อมนุษย์เริ่มเขียนได้ประวัติศาสตร์จึงเริ่มต้นขึ้นแต่ความรุ่งเรืองย่อมมาคู่กับความขัดแย้งแผ่นดินเมโสโปเตเมียไม่ได้มีแค่เมืองอูรุกแต่ยังมีเมืองลากาชอุมมาและคิชผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดแต่ละเมืองมีเทพเจ้าของตัวเองมีกษัตริย์ของตัวเองและที่สำคัญพวกเขาแย่งน้ำกันจารึกประวัติศาสตร์สงครามครั้งแรกของโลกถูกค้นพบที่นี่คือสงครามระหว่างเมืองลากาชและอุมมาที่รบกันยืดเยื้อข้ามรุ่นเพียงเพื่อแย่งชิงพื้นที่ทำกินบริเวณชายแดนเราได้เห็นภาพทหารซูเมเรียนในขบวนทัพแบบฟาแลงซ์ถือหอกยาวและโล่ขนาดใหญ่
เดินหน้าเข้าประทะกันอย่างเป็นระเบียบนี่คือหลักฐานว่าสงครามไม่ใช่การยกพวกตีกันมั่วซั่วอีกต่อไปแต่มันคือศาสตร์ที่ถูกจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นระบบในยุคนี้เรายังได้พบกับวรรณกรรมเรื่องแรกของโลกอีกคือมหากาพย์กิลกาเมชเรื่องราวของกษัตริย์ของอูรุกผู้ทะนงตนว่าแข็งแกร่งที่สุดในปัตภีจนเทพเจ้าต้องส่งเอ็นคีดูมนุษย์สัตว์ป่าลงมาเพื่อปราบพยศแต่สุดท้ายทั้งคู่ก็กลายเป็นเพื่อนรักกันร่วมกันต่อสู้และออกเดินทางเพื่อค้นหาความอมตะเรื่องนี้น่าสนใจตรงที่มันบันทึกเหตุการณ์น้ำท่วมโลกไว้ก่อนคัมภีร์ไบเบิลหลายพันปีสะท้อนให้เห็นว่าภัยพิบัติน้ำท่วมคือความหวาดกลัวที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของชาวเมโสโปเตเมียจริงๆแต่แล้วยุคทองของชาวซูเมเรียนที่เป็นนครรัฐอิสระก็ต้องสั่นคลอนเมื่อมหาอำนาจใหม่จากทางเหนือเริ่มเคลือบคลานเข้ามาทางตอนเหนือของชาวซูเมเรียนมีกลุ่มชนอีกกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่พวกเขาพูดกลภาษาเป็นภาษาตระกูลเซมิติกหน้าตาคล้ายคลึงกันแต่อารยธรรมด้อยกว่าพวกเขาคือชาวอัคคาเดียนเป็นเวลานานที่ชาวอัคคาเดียนและชาวซูเมเรียนอาศัยอยู่ร่วมกันแลกเปลี่ยนสินค้ากันแต่จุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์เกิดขึ้นจากชายคนหนึ่งชายคนนั้นมีจุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อยที่สุดตำนานเล่าว่าแม่ของเขาเป็นนักบวชหญิงที่ลักลอบมีลูกนางจึงนำทารกน้อยใส่ตะกร้าสารทายางมาตอยแล้วลอยไปตามแม่น้ำยูเฟรติสคนสวนหลวงคนหนึ่งเก็บเด็กคนนี้ได้แล้วเลี้ยงดูจนเติบโตเด็กคนนั้นไต่เต้าจากคนรับใช้จนกลายเป็นผู้รินไวน์ให้กษัตริย์และสุดท้ายเขากลายเป็นผู้ยึดอำนาจแล้วตั้งตนเป็นซากอนของอัคคาเดียนซากอนมีความฝันที่ต่างจากกษัตริย์ซูเมเรียนคนอื่นๆเขาไม่ต้องการปกครองแค่เมืองเดียวแต่เขาต้องการทุกเมืองด้วยยุทธวิธีทางทหารที่เหนือกว่าซากอนกรีธานทัพลงใต้ไล่ตีเมืองอูรุกเมืองและเมืองอื่นๆทีละเมืองกำแพงเมืองที่เคยปกป้องชาวซูเมเรียนไม่สามารถต้านทานกองทัพของซากอนได้เมื่อฝุ่นจางลงแผนที่โลกก็เปลี่ยนไปนี่คือกำเนิดของจักรวรรดิแรกของโลกจักรวรรดิอัคคาเดียนเมื่อซากอนแห่งอัคคาเดียรวบรวมนครรัฐทั้งหมดได้สำเร็จเขาไม่ได้แค่ยึดครองแต่เขาเปลี่ยนระบบซากอนรู้ดีว่าการจะปกครองคนต่างเผ่าต่างเมืองให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ลำพังกำลังทหารไม่เพียงพอเขาจึงเริ่มสร้างระบบราชการส่วนกลางขึ้นมาเขาสั่งให้รื้อกำแพงเมืองต่างๆลงเพื่อทำลายสัญลักษณ์แห่งการแบ่งแยกและที่สำคัญเขาตั้งลูกสาวของตัวเองเอ็นเฮดูอันนาขึ้นเป็นนักบวชสูงสุดและตรงนี้มีเกร็ดที่น่าทึ่งมากครับเอ็นเฮดูอันนาไม่ใช่แค่ลูกกษัตริย์แต่เธอคือกวีและนักประพันธ์คนแรกในประวัติศาสตร์โลกที่มีการระบุชื่อบทสวดที่เธอแต่งเพื่อบูชาเทพีอินันนาถูกใช้เพื่อหลอมรวมศาสนาของชาวซูเมเรียนและอัคคาเดียนเข้าด้วยกันนี่คือการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ครั้งแรกๆของโลกเพื่อกลืนชาติให้เป็นหนึ่งเดียวจักรวรรดิอัคคาเดียนรุ่งเรืองถึงขีดสุดการค้าขายขยายไปไกลถึงอินเดียอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุและอนาโตเลียแต่ธรรมชาติของอำนาจมักจะไม่ยั่งยืนหลังจากซากอนเสียชีวิตจักรวรรดิก็เริ่มสั่นคลอนกบฏเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าแต่สิ่งที่ทำลายอัคคาเดียนจริงๆไม่ใช่ศัตรูที่เก่งกาจแต่คือภัยแล้งหลักฐานทางธรณีวิทยาชี้ว่าเกิดความแห้งแล้งรุนแรงฉับพลันที่กินเวลานานนับศตวรรษฝนไม่ตกน้ำในแม่น้ำลดหวบทุ่งข้าวสาลีกลายเป็นฝุ่นผงเมื่อท้องหิวความจงรักภักดีก็เสื่อมสลายในจังหวะที่อ่อนแอที่สุดนั่นเองชนเผ่าป่าเดือนจากเทือกเขาซากรอสทางตะวันออกที่ชื่อว่าชาวกูเตียนส์ได้บุกลงมาเหมือนฝูงตั๊กแตนพวกเขาไม่มีอารยธรรมไม่รู้จักการเขียนพวกเขามาเพื่อปล้นและทำลายตำนานเล่าว่าความโกลาหลเข้าครอบง
ไม่มีใครเดินบนถนนหญ้าขึ้นรกทึบในเมืองหลวงจักรวรรดิอัคคาเดียนจักรวรรดิแรกของมนุษยชาติล่มสลายลงเหลือแต่ซากปรักหักพังหลังยุคมืดของชาวกูเตียนผ่านพ้นไปดินแดนเมโสโปเตเมียก็กลับมาคึกคักอีกครั้งแต่คราวนี้ตัวเอกของเราไม่ใช่ชาวซูเมเรียนเจ้าถิ่นเดิมอีกแล้วมีชนเผ่าเร่ร่อนกลุ่มใหม่จากทะเลทรายตะวันตกซึ่งก็คือซีเรียในปัจจุบันค่อยๆอพยพเข้ามาพวกเขาคือชาวอาโมไรต์ตอนแรกชาวอาโมไรต์เข้ามาเป็นแรงงานเป็นทหารรับจ้างก่อนแต่ด้วยความฉลาดและเข้มแข็งพวกเขาค่อยๆไต่เต้าขึ้นมามีอำนาจและยึดครองเมืองต่างๆที่ละเมืองหนึ่งในนั้นคือเมืองเล็กๆริมแม่น้ำยูเฟรติสที่ชื่อว่าบาบิโลนตอนแรกบาบิโลนเป็นแค่เมืองท่ากระจอกที่ไม่มีใครสนใจจนกระทั่งชายคนหนึ่งก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ชายผู้ที่จะทำให้ชื่อบาบิโลนกลายเป็นตำนานที่คนทั่วยุโรปและเอเชียต้องจดจำเขาคือฮัมบูราบีฮัมบูราบีไม่ได้เริ่มจากการเป็นผู้พิชิตที่บ้าเลือดเหมือนสากอนเขาเป็นนักการทูตที่เจ้าเล่ห์และชาญฉลาดลองนึกภาพแผนที่เมโสโปเตเมียตอนนั้นมันเหมือนกระดานหมากรุกที่มีกษัตริย์หลายองค์คุมเชิงกันอยู่ฮัมบูราบีใช้วิธียืมมือฆ่าคนเขาผูกมิตรกับเมืองนี้เพื่อไปตีเมืองโน้นพอเมืองโน้นแตกเขาก็หันกลับมาตีเพื่อนเก่าตัวเองต่อด้วยวิธีนี้บาบิโลนจึงค่อยๆกลืนกินเพื่อนบ้านจนหมดสิ้นจนครอบครองเมโสโปเตเมียได้ทั้งหมดแต่สิ่งที่ทำให้ฮัมบูราบียิ่งใหญ่ไม่ใช่ดาบครับแต่คือแท่งหินสีดำสูง2 เมตรฮัมบูราบีประกาศตนว่าเป็นผู้เลี้ยงดูประชาชนเขาไม่ต้องการปกครองด้วยความกลัวแต่เพียงอย่างเดียวแต่ต้องการปกครองด้วยกฎหมายเขาจึงสั่งให้จารึกกฎหมาย282 ข้อลงบนแท่งหินบาซาลต์สีดำตั้งไว้กลางเมืองเพื่อให้ทุกคนที่อ่านออกได้รับรู้นี่คือประมวลกฎหมายฮัมบูราบีคุณอาจจะเคยได้ยินวลีเด็ดตาต่อตาฟันต่อฟันใช่ไหมครับถ้าคุณหักแขนเขาคุณก็ต้องถูกหักแขนถ้าสถาปนิกสร้างบ้านแล้วบ้านถล่มทับลูกของเจ้าของบ้านตายลูกของสถาปนิกต้องถูกประหารชีวิตฟังดูโหดร้ายและยุติธรรมแบบดิบๆใช่ไหมครับแต่ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นครับกฎหมายของฮัมบูราบีไม่เท่าเทียมครับมันแบ่งแยกชนชั้นอย่างชัดเจนถ้าขุนนางทำร้ายขุนนางเท่ากับตาต่อตาฟันต่อฟันแต่ถ้าขุนนางทำร้ายสามัญเท่ากับจ่ายค่าปรับและถ้าขุนนางทำร้ายทาสก็เท่ากับจ่ายค่าปรับลดลงไปอีกแม้มันจะดูไม่ยุติธรรมในสายตาคนยุคปัจจุบันแต่นี่คือก้าวสำคัญของมนุษยชาติมันคือการประกาศว่ากฎหมายอยู่เหนือกษัตริย์ไม่ใช่กษัตริย์นึกอยากจะสั่งฆ่าใครก็ทำได้ตามอำเภอใจทุกอย่างต้องมีหลักเกณฑ์ภายใต้การปกครองของฮัมบูราบีบาบิโลนกลายเป็นศูนย์กลางของโลกเทพเจ้าประจำเมืองอย่างมาดุกถูกยกย่องให้เป็นราชาแห่งเทพเจ้าสถาปัตยกรรมวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์เฟื่องฟูถึงขีดสุดดูเหมือนว่าบาบิโลนจะยั่งยืนตลอดกาลแต่ประวัติศาสตร์สอนเราเสมอว่าไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกราหลังสิ้นยุคฮัมบูราบีลูกหลานของเขาก็อ่อนแอลงเรื่อยๆบาบิโลนเริ่มเปราะบางและข่าวลือถึงความมั่งคั่งของบาบิโลนก็ไปเข้าหูนักล่ากลุ่มใหม่ที่น่าอันตรายกว่าเดิมอีกปี 1595 ก่อนคริสตกาลกองทัพปริศนาเคลื่อนพลลงมาจากที่ราบสูงอนาโตเลียที่ตุรกีในปัจจุบันพวกเขาคือชาวฮิตไทสิ่งที่ทำให้ฮิตไทน่ากลัวคือเทคโนโลยีสงครามที่ล้ำหน้าที่สุดในยุคนั้นอาวุธเหล็กในขณะที่คนอื่นยังใช้สำริดที่เปราะและทื่อฮิตไทตีดาบจากเหล็กที่แข็งแกร่งและคมกริบรถศึกของฮิตไทเบากว่าเร็วกว่าและบรรทุกพลธนูได้3 คนคนขับ1คนยิง1คนถือโล่1มันคือรถถังของโลกยุคโบราณกษัตริย์ฮิตไทมูรุซิลีที่1ไม่ได้ต้องการยึดครองบาบิโลนเขาต้องการแค่ปล้นเท่านั้นกองทัพฮิตไทบุกทะลวงกำแพงบาบิโลนเข้ามาเหมือนพายุพวกเขาเผาเมืองฆ่าฟันผู้คนขนทองคำทรัพย์สมบัติและรูปปั้นเทพเจ้ามาดุกกลับไปแล้วก็จากไปทิ้งให้บาบิโลนเหลือแต่เท่าฐาน
ราชวงศ์ของฮัมมูราบีสิ้นสุดลงตรงนี้ทิ้งสุญญากาศทางอำนาจไว้และเปิดทางให้ชนเผ่าภูเขาอีกกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่าชาวแกสเตียนส์เดินเข้ามาหยิบชิ้นปลามันไปครอบครองหลังจากเปลวไฟที่บาบิโลนมอดลงและชาวฮิตไทหอบสมบัติกลับไปบ้านของตัวเองแผ่นดินเมโสโปเตเมียก็กลับมาอยู่ในสภาวะสูญญากาศอีกครั้งแต่ไม่นานนักชนเผ่าจากเทือกเขาซากรอสทางตะวันออกที่ชื่อว่าชาวกัสเตียนส์ก็เดินลงมาสวมสูมงกุฎที่ว่างอยู่นั้นน่าแปลกใจที่ว่าประวัติศาสตร์มักจะมองข้ามชาวกัสเตียนส์ทั้งที่พวกเขาปกครองบาบิโลนยาวนานที่สุดถึง 400 ปีนานกว่าชาวซูเมเรียนหรืออัคคาเดียนเสียอีกสาเหตุก็เพราะพวกเขาเลือกที่จะสงบชาวกัสเตียนส์ไม่ได้มาเพื่อทำลายแต่มาเพื่อรักษาพวกเขารับเอาวัฒนธรรมศาสนาและภาษาของบาบิโลนไปใช้ทั้งหมดบูชาเทพมาดุกซ่อมแซมวิหารและเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นชาวบาบิโลนยิ่งกว่าชาวบาบิโลนเสียอีกนี่คือยุคที่เมโสโปเตเมียพักหายใจเป็นยุคที่การทูตเฟื่องฟูกษัตริย์เรียกกันว่าพี่น้องมีการส่งจดหมายและของขวัญหากันระหว่างอียิปต์ฮิตไทและบาบิโลนแต่ในขณะที่ตอนใต้กำลังเสพสุขกับความสงบทางตอนเหนือปีศาจร้ายก็กำลังตื่นขึ้นขยับขึ้นไปทางตอนเหนือของเมโสโปเตเมียในดินแดนที่แห้งแล้งและเต็มไปด้วยโขดหินนั่นคือบ้านของชาวแอสซีเรียนต่างจากชาวบาบิโลนที่มั่งคั่งจากการค้าชาวแอสซีเรียนเติบโตมาท่ามกลางศัตรูที่ล้อมรอบทุกทิศทางทั้งฮิตไทมิตตานีและชนเผ่าปาเดือนอีกด้วยความกดดันนี้ล่อหลอมให้พวกเขาต้องเข้มแข็งเพื่อความอยู่รอดสำหรับพวกเขาการฆ่าหรือถูกฆ่าคือวิถีชีวิตเทพเจ้าสูงสุดของพวกเขาคืออัสชูเทพแห่งสงครามที่ไม่เคยปราณีใครกษัตริย์แอสซีเรียนเชื่อว่าภารกิจศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาคือการขยายอาณาจักรของเทพเจ้าออกไปให้ไกลที่สุดและใครที่ขัดขวางคือศัตรูของพระเจ้าเมื่อถึงศตวรรษที่ 9 ก่อนคริสตกาลแอสซีเรียนเปลี่ยนตัวเองจากรัฐเล็กๆให้กลายเป็นจักรวรรดิแอสซีเรียนใหม่และสิ่งที่พวกเขานำมาสู่โลกคือฝันร้ายที่ไม่มีใครเคยจินตนาการถึงทำไมแอสซีเรียนถึงน่ากลัวขนาดนั้นคำตอบไม่ได้อยู่ที่ความบ้าคลั่งเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่เทคโนโลยีและระบบครับกองทัพเหล็กในขณะที่ศัตรูยังใช้อาวุธสำริดแอสซีเรียนผลิตอาวุธเหล็กในระดับอุตสาหกรรมดาบเหล็กหอกเหล็กและเกราะเหล็กทำให้พวกเขามีความได้เปรียบมหาศาลในสนามรบวิศวกรรมการล้อมเมืองกำแพงเมืองสูงใหญ่ที่เคยปกป้องนครรัฐต่างๆมานับพันปีไร้ความหมายเมื่อเจอกับแอสซีเรียนพวกเขามีหอคอยล้อมเมืองที่เคลื่อนที่ได้มีเครื่องกระทุ้งหัวเหล็กสำหรับพังประตูเมืองและหน่วยขุดอุโมงค์เพื่อทำลายฐานกำแพงทหารม้าพวกเขาคือชนชาติแรกๆที่เลิกใช้รถศึกเถอะทะแล้วหันมาขี่ม้าจับดาบและธนูโดยตรงทำให้กองทัพมีความคล่องตัวสูงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่สิ่งที่ทำให้แอสซีเรียนชนะสงครามตั้งแต่ยังไม่ได้รบเลยคือสงครามจิตวิทยาชาวอัสซีเรียนไม่ได้ฆ่าคนเล่นเพื่อความบันเทิงแต่พวกเขาทำเพื่อส่งสารจารึกของกษัตริย์อัสชูนาเซียปานที่2บันทึกไว้อย่างภาคภูมิใจว่าข้าสร้างเสาที่หน้าประตูเมืองข้าถลกหนังหัวหน้ากบฏและขึงไว้รอบเสาบางคนข้าก่ออิฐปิดตายไว้ข้างในบางคนข้าเสียบไม้ประจานรอบเสาข้าตัดแขนขาข้าควักลูกตาข้าเผาเด็กหนุ่มและเด็กสาวของพวกมันในกองเพลงฟังดูสยดสยองใช่ไหมครับแต่นั่นคือเป้าหมายของพวกเขาเมื่อข่าวลือเรื่องความโหดเหี้ยมแพร่ออกไปเมืองต่อไปที่กองทัพอัสซีเรียนเดินทางไปถึงมักจะยอมจำนนทันทีโดยไม่ต้องรบนี่คือนโยบายความกลัวไม่เพียงเท่านั้นอัสซีเรียนยังมีนโยบายการเนรเทศครั้งใหญ่เมื่อยึดเมืองได้พวกเขาจะกวาดต้อนประชากรทั้งหมดย้ายไปอยู่อีกฟากหนึ่งของจักรวรรดิเพื่อทำลายรากเหง้าทำลายความผูกพันกับบ้านเกิดทำให้คนเหล่านี้กลายเป็นเพียงแรงงานที่ไร้ปากเสียงหนึ่งในเหยื่อที่โดนกวาดต้อนคือชาวอิสราเอลซึ่งถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์ไบเบิลจักรวรรดิอัสซีเรียนขยายตัวจนถึงขีดสุดครอบคลุมตั้งแต่เมโสโปเตเมียอานาโตเลียปาเลสไตน์ไปจนถึงอียิปต์เลยนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มหาอำนาจแห่งแม่น้ำไนล์ต้องสยบแทบเท้าผู้รุกรานจากตะวันออกเมืองหลวงแห่งใหม่นินิเวถูกสร้างขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตระการตา
กำแพงเมืองยาว 12 กิโลเมตร มีประตูเมือง 15 แห่ง และสวนพฤกษศาสตร์ที่รวบรวมพืชพันธุ์จากทั่วโลก ซึ่งนักวิชาการบางส่วนเชื่อว่านี่อาจจะเป็นสวนลอยที่แท้จริงไม่ใช่ที่บาบิโลนและกษัตริย์องค์สุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาคืออัสชูบานิปานชายคนนี้เป็นความขัดแย้งที่มีชีวิตเขาคือนักรบที่โหดเหี้ยมยิงธนูใส่สิงโตด้วยรอยยิ้มแต่ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นหนอนหนังสือตัวยงอัสชูบานิปานมีความทะเยอทะยานที่จะรวบรวมความรู้ทั้งหมดในโลกมาไว้ที่นีนิเวเขาส่งอารักษ์ไปทั่วดินแดนเพื่อคัดลอกจารึกเก่าแก่ทั้งเวทมนต์ดาราศาสตร์แพทยศาสตร์และวรรณกรรมรวมถึงมหากาพย์กิลกาเมชฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดที่เรามีมาเก็บไว้ที่ห้องสมุดแห่งอัสชูบานิปานเขากล่าวไว้ในจารึกว่าข้าอัสชูบานิปานผู้ที่เทพเจ้าประทานสติปัญญาข้าได้อ่านจารึกหินที่สวยงามจากยุคก่อนน้ำท่วมโลกดูเหมือนว่าอัสซีเรียนจะไม่มีวันตายพวกเขามีกองทัพที่แกร่งที่สุดมีความรู้มากที่สุดมีความมั่งคั่งที่สุดแต่พวกเขาหารู้ไม่ว่าความเกลียดชังที่พวกเขาก่อไว้ทั่วแผ่นดินกำลังก่อตัวเป็นพายุลูกใหญ่ที่จะพัดพานีนิเวให้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ตลอดกาลความยิ่งใหญ่ของอัสซีเรียนนั้นแลกมาด้วยเลือดและความเกลียดชังตลอดหลายศตวรรษพวกเขากดขี่เมืองขึ้นอย่างโหดร้ายและเมื่อกษัตริย์อัสชูบานิปานสิ้นพระชนม์กรงขังแห่งความกลัวก็ถูกทำลายในปี 612 ก่อนคริสตกาลศัตรูสองกลุ่มที่ไม่น่าจะร่วมมือกันได้จับมือกันนั่นคือคาลเดียนส์จากบาบิโลนทางใต้และชาวมีดส์นักรบภูเขาจากทางตะวันออกพวกเขากรีธาทัพมุ่งตรงไปที่กรุงนีนิเวหัวใจของจักรวรรดิการล้อมนีนิเวกินเวลานานถึง3 เดือนและเมื่อกำแพงเมืองแตกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การยึดครองแต่คือการล้างแค้นนีนิเวถูกเผาจนราบเป็นกลองพระราชวังที่ประดับด้วยทองและงาไอถูกทำลายยับเยินประชาชนถูกสังหารจนแม่น้ำไทกริสเปลี่ยนเป็นสีแดงความเกลียดชังที่มีต่ออัสซีเรียนนั้นรุนแรงมากจนผู้พิชิตพยายามลบชื่ออัสซีเรียนออกจากประวัติศาสตร์เมืองนีนิเวถูกทิ้งร้างและถูกดินกลบฝังจนหายสาบสูญไปกว่า 2,000 ปีจนกระทั่งนักโบราณคดีมาขุดพบในศตวรรษที่ 19อัสซีเรียนเครื่องจักรสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้กลายเป็นเพียงเท่าธุลีเมื่ออัสซีเรียนล่มสลายศูนย์กลางอำนาจกลับมาอยู่ที่บาบิโลนอีกครั้งภายใต้การนำของราชวงศ์คาลเดียนส์และกษัตริย์ผู้ที่จะพาบาบิโลนไปสู่จุดที่รุ่งเรืองที่สุดในประวัติศาสตร์นั่นคือเนบูคัดเนสซาร์ที่2เนบูคัดเนสซาร์ไม่ได้ต้องการแค่ฟื้นฟูบาบิโลนแต่เขาต้องการสร้างมหานครที่โลกต้องตะลึงเขาบัญชาให้สร้างกำแพงเมืองใหม่ที่หนาจนรถม้า4 คันวิ่งสวนกันบนกำแพงได้และสร้างประตูเมืองทางทิศเหนือที่งดงามตระการตานั่นคือประตูอิชตาประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีน้ำเงินสดสว่างเรียงรายด้วยภาพนูนต่ำรูปสิงโตวัวและมังกรมุชคูชูสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของเทพมาดุกและใจกลางเมืองก็คือที่ตั้งของเอเตเมนังกิหรือซิกุรัตขนาดยักษ์สูงเสียดท้ายซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านี่แหละคือต้นแบบของตำนานหอบาเบลในพระคัมภีร์ไบเบิลแต่สิ่งที่ทำให้เนบูคัดเนสซาร์เป็นที่จดจำมากที่สุดคือตำนานแห่งความรักเล่ากันว่าพระมเหสีของพระองค์ซึ่งเป็นเจ้าหญิงจากเมืองมีดส์คิดถึงภูเขาและป่าไม้ในบ้านเกิดเนบูคัดเนสซาร์จึงสั่งให้สร้างภูเขาจำลองขึ้นกลางเมืองปลูกต้นไม้และดอกไม้นานาพันธุ์และใช้ระบบชลประทานผันน้ำขึ้นไปเลี้ยงต้นไม้บนยอดตึกเกิดเป็นสวนลอยแห่งบาบิโลน1 ใน 7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณแม้เรายังไม่พบซากของสวนลอยที่ชัดเจนแต่ตำนานนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมั่งคั่งและเทคโนโลยีอันเหลือเชื่อของยุคนั้นแต่สำหรับชาวยิวเนบูคัดเนสซาร์ไม่ใช่กษัตริย์โรแมนติกแต่คือผู้ทำลายล้างในปี 587 ก่อนคริสตกาลกองทัพบาบิโลนบุกเข้าทำลายกรุงเยรูซาเล็มเผาพระวิหารศักดิ์สิทธิ์และกวาดต้อนชาวยิวจำนวนมหาศาลให้เดินเท้าเปล่าข้ามทะเลทรายมาเป็นเฉลยที่บาบิโลนเหตุการณ์นี้เรียกว่าการคุมขังที่บาบิโลนในช่วงเวลาที่โมดมนนี้เองที่ชาวยิวเริ่มบันทึกและรวบรวมคัมภีร์พันธสัญญาเดิมอย่างจริงจัง
เพื่อรักษาอัตลักษณ์ของตนเองไว้เรื่องราวหลายอย่างในเมโสโปเตเมียเช่นน้ำท่วมโลกหรือหอคอยบาเบลจึงถูกถักทอเข้าไปในพระคัมภีร์และตกทอดมาถึงพวกเราในปัจจุบันความรุ่งเรืองของบาบิโลนใหม่กินเวลาเพียงไม่ถึงศตวรรษกษัตริย์รุ่นหลังเนบูคัดเนซาร์อ่อนแอและขัดแย้งกับคณะนักบวชประชาชนเริ่มเบื่อหน่ายและที่พรมแดนตะวันออกภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งที่เคยมีมาได้ปรากฏตัวขึ้นนั่นคือเปอร์เซียภายใต้การนำของไซรัสมหาราชกองทัพเปอร์เซียกวาดล้างอาณาจักรต่างๆจนราบคาบและในปี 539 ก่อนคริสตกาลไซรัสก็มายืนอยู่ที่หน้าประตูเมืองบาบิโลนแต่สิ่งที่น่าทึ่งคือไม่มีสงครามบาบิโลนมีกำแพงที่ไม่มีวันถูกทำลายแต่ไซรัสใช้มันสมองเขาไม่ได้พังกำแพงแต่เขาสั่งให้ทหารไปขุดคลองเพื่อเบี่ยงทางน้ำแม่น้ำยูเฟรติสที่ไหลผ่านกลางเมืองบาบิโลนเมื่อระดับน้ำลดลงจนแห้งขอดกองทัพเปอร์เซียก็แค่เดินย่ำโคลนลอดใต้กำแพงเมืองเข้าไปในยามวิกาลประตูเมืองถูกเปิดออกโดยไส้ศึกหรืออาจเพราะความประมาทและในคืนนั้นเองบาบิโลนก็ตกเป็นของเปอร์เซียโดยแทบไม่มีการเสียเลือดเหนือไซรัสประกาศตนเป็นผู้ปลดปล่อยเขาอนุญาตให้ชาวยิวกลับบ้านและให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาซึ่งถูกจารึกไว้ในไซรัสซิลินเดอร์ที่บางคนถือว่าเป็นประกาศสิทธิมนุษยชนฉบับแรกของโลกการล่มสลายของบาบิโลนในปี 539 ก่อนคริสตกาลถือเป็นจุดสิ้นสุดของยุคเมโสโปเตเมียในฐานะมหาอำนาจอิสระดินแดนแห่งนี้กลายเป็นเพียงจังหวัดหนึ่งของจักรวรรดิเปอร์เซียกรีกและโรมันตามลำดับภาษาอัคคาเดียนและอักษรคูนิฟอร์มค่อยๆตายไปและถูกลืมเลือนไปในที่สุดกว่า 3,000 ปีที่เมโสโปเตเมียรุ่งเรืองและดับสูญพวกเขาเหลืออะไรไว้ให้เราครับลองมองไปที่นาฬิกาของคุณสิครับทำไม1 นาทีถึงมี60 วินาทีทำไมวงกลมถึงมี360 องศานั่นคือมรดกทางคณิตศาสตร์ฐาน60ของชาวซูเมเรียนลองมองไปที่กฎหมายแนวคิดว่าผู้กระทำผิดต้องได้รับโทษและสังคมต้องมีกฎเกณฑ์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรเริ่มต้นจากแท่งหินของฮัมมูราบีลองมองไปที่โรงเรียนระบบการศึกษาการท่องจำการจดบันทึกเริ่มต้นจากโรงเรียนสอนเขียนอักษรลิ่มแม้แต่วันทั้ง7ใน1สัปดาห์ก็มีรากฐานมาจากดาราศาสตร์ของชาวบาบิโลนวันนี้ซิกกุรัตอาจพังทลายกลายเป็นกองดินประตูอิชทาอาจถูกย้ายไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์และชื่อของกษัตริย์นับร้อยอาจเลือนหายไปจากความทรงจำแต่ทุกครั้งที่คุณเขียนหนังสือทุกครั้งที่คุณดูนาฬิกาทุกครั้งที่คุณยืนอยู่ภายใต้กฎหมายคุณกำลังสัมผัสกับลมหายใจของพวกเขาอารยธรรมที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นจากโคลนต่ำระหว่างแม่น้ำ2 สายจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เรียกว่าประวัติศาสตร์มนุษยชาติเมโสโปเตเมีย